ความเป็นอยู่เมตตาปราณีจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับนับเป็นนิมัตนับเป็นโอกาสนับเป็นโชคนับเป็นวาสนาของเราครั้งนี้ที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ากับบรรยากาศของการเรียนรู้กับมัสยิดุลอิลมีซึ่งมวลมลาอิกะฮ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเดินทางค้นหาบรรดากลุ่มผู้ที่สนใจศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะได้ไปบอกกับพระเป็นเจ้าอยู่ในส่วนลึกของพวกเราได้รับทราบเกี่ยวกับหะดีษบทนี้ว่าอัลลอฮฺได้ถามมวลมลาอิกะฮ์ว่าทั้งที่เขาไม่เห็นพวกเราเขายังขยันและก็สนใจกันขนาดนั้นถ้าหากว่าเขาเห็นเขาจะสนใจและพวกเขาจะขยันกันขนาดไหนท่านทั้งหลายครับในวันนี้สุขภาพไม่ค่อยดีก็อยากจะได้นำเสนอเรื่องเบาๆไม่ต้องใช้สมองเยอะแต่เรื่องเบาๆก็เป็นเรื่องที่ครอบคลุมสิ่งทุกอย่างจากเรื่องนิดและบางทีขึ้นไปบนบ้านคือจะพาทางตันกับข้อมูลที่มอบให้กับท่านมาเยอะแยะเหลือเกินแล้วเป็นเหตุทำให้ต้องค้นคว้าในทุกครั้งพอหนังสือจะจับดูล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่นำเสนอแล้วไม่อยากจะได้ทำอยากจะได้นำเอาความรู้ใหม่ๆมามอบนะครับมุมมองใหม่ๆจากหลักการที่ศาสนามามอบแล้วก็ไปจับหนังสือเรื่องนี้ก็จะขอเริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาดาที่ไม่ใช่ตอนบนทางของชัยฏอนที่จะเดินเข้ามาหาตัวเรามีกี่ทางด้วยกันมันเกิดจากเรื่องอะไรที่ชัยฏอนมันเข้ามาฝังรากทับบ้านอยู่ในตัวของเราและนอกจากนั้นก็จะบอกถึงเรื่องของวิธีการปกป้องปิดกั้นเส้นทางเดินของชาต่อของชัยฏอนลองดูสักนิดนึงนะก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องที่อยากจะพูดในวันนี้ในหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้บอกถึงเส้นทางที่ชัยฏอนจะเข้ามาหาเราได้ถึง17เส้นทางด้วยกัน17ผมเชื่อว่าเส้นทางทั้งหมดของเราเปิดหมดเลยเปิดทุกประตูเลยชัยฏอนเข้ามาเดินผิวปากอย่างนั้นนะครับไม่ต้องระมัดระวังเลยผิวปากเข้ามาเลยอันที่หนึ่งก็คือความโง่เป็นประตูของชัยฏอนอันที่สองความโกรธประการที่สามก็คือลุ่มหลงดุนยาประการที่สี่ก็คือหวังอะไรไว้ยาวไกลเหลือเกินประการที่ห้าก็คือลุ่มหลงประการที่หกก็คือความตนีทีเหนียวที่เป็นเส้นทางลัดของชัยฏอนเข้าหาหัวใจเราตรงนั้นประการที่เจ็ดก็คือการพนงตนประการที่แปดก็คือชอบให้คนก็ชมประการที่เก้าก็คือชอบโอ้อวดประการที่สิบก็คือชอบหรือมีความรู้สึกว่าผู้แน่เพิ่มใจในผลงานของตัวเองแล้วก็ความไม่กลัวประการที่12ตามอารมณ์ประการที่13ชอบเข้าใจอย่างนั้นเข้าใจอย่างนี้เข้าใจอย่างวนเรื่องจะเก็บแนวมาพูดมันจะลงลึกแล้วก็จะสนุกกับบรรยากาศของการเรียนประการที่15มองเห็นบาปเล็กๆเป็นเรื่องเล็กน้อยนิดหน่อยไม่เป็นไรประการที่16เข้าใจว่าตัวเองปลอดภัยอัลเลาะห์คงไม่โกรธประการที่17ไม่ได้หวังความกรุณาอะไรจากอัลเลาะห์นึกอยู่เสมอว่าถ้าเราไม่ทำเราจะมีความสุขได้ยังไงอะไรประมาณนี้แล้ววิธีการที่จะปิดเส้นทางลัดของชัยฏอนที่จะเข้ามาอะไรครับเข้ามากระทำชำเราชีวิตของเราก็คือการเสริมสร้างความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจประการที่สองก็คือตักกีกุลอูบูดียะห์เวลาทำอิบาดัตนี่ต้องทำจริงๆทำอะไรทำให้จริงเรียนให้จริงก็เป็นอิบาดัตเหมือนกันละหมาดให้จริงประการที่สามลุซูมุลญะมาอะห์อยู่กับคนส่วนใหญ่อย่าไปอยู่กับคนส่วนน้อยมาละหมาดญะมาอะห์อยู่คนส่วนใหญ่ประการที่สี่ละหมาดมุฮาฟะซะฮ์อะลัสศอลาห์ถึงเวลาต้องละหมาดประการที่ห้าต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ในกรอบแห่งอัลกุรอานและอัลหะดีษ
ซีนุลอะห์วัลเอาลัดก็คือดูแลลูกแล้วก็ครอบครัวให้ดีอย่าให้ชัยฏอนมาจิกหัวใครสักคนหนึ่งไปประการที่10อ่านซูเราะตุลบะเกาะฮ์ประการที่11อ่าน10อายัดจากซูเราะตุลบะเกาะฮ์ประการที่12อ่านอายัดกุรซีปิดประตูชัยฏอนประการที่13อ่านอัลอายะตานมินอาคิริซูเราะห์อัลบะเกาะฮ์ลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎิมาถึงจบประการที่19อัลมุอวิซาตอ่านกุลวะลักกุลนัสประการที่14นะครับประการที่15ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตัห์ลีลเยอะๆประการที่16ระวังการใช้สายตาใช้ให้มันถูกที่อย่าใช้ให้ขาดตรงประการที่17รักษาลิ้นอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดบางคนซาดิสเนี่ยชอบพูดไม่ได้คำนึงไม่รับผิดชอบประการที่18รักษาท้องคือไปกินของคนอื่นคือกินของที่ไม่ฮาลาลโกงเข้ามาไม่ซื้อข้าวกินให้ลูกให้เมียกินไม่เป็นอะไรกันประการที่19รักษาอวัยวะเพศอย่าปล่อยอย่าสลับก็ให้ใครเกะกะประการที่20รักษามือไว้อย่าไปจิกอย่าไปฉวยอย่าไปจับประการที่21ตะซีนุลเบตรักษาบ้านช่องให้ดีปิดประตูล้างห้องน้ำดูแลพับผ้าปูที่นอนปัดกวาดซึ่งก็เป็นทางที่จะปิดกั้นคนทางของชัยฏอนประการที่22กล่าวบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ประการที่23เข้ามัสยิดชัยฏอนไม่ไปด้วยหนีชัยฏอนประการที่24อ่านอะอูดุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาตประการที่25บิสมิลลาฮิลายะดุรรุมะอิสมิฮิชัยประการที่26ยาอัลรับบีวะรับบุกัลลอฮ์ประการที่27บิสมิลลาฮิวะตะตุจัมบีเวลาจะนอนเอาที่ข้างตะแคงลงไปก็กล่าวบิสมิลลาห์แล้วบอกและกล่าวได้ว่าฉันขอเอาที่ข้างแนบกับพื้นนาบกับพื้นจะนอนประการที่28อ่านบิสมิลลาห์บ่อยๆไม่ได้แปลว่าอ่านเมื่อตอนที่จะจิบนั่นจะจับนี่เดินไปก็บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาห์ก็ได้เหมือนกันประการที่29เวลาหาวแล้วเนี่ยต้องกล่าวอะไรให้มันถูกต้องตอนหาวประการที่30ยอมรับในกฎกดัดผมถึงบอกประตูเปิดทั้งนั้นพวกเราไม่ใช่กระโปรงเปิดแต่ประตูเปิดไม่ได้รูดซิปประการที่31อาซานนิ่งฟังเอาตามอาซานที่เกียรติดูไม่เอากันหรอกครับอาซานก็ควักบุหรี่มาสูบแล้วก็คุยกันต่อพอจบอาซานแล้วก็ขอดุอานี่แหละมันถึงไม่สบายกันที่มีทุกข์กันอยู่เนี่ยอาซานมันต้องหยุดว่าตามที่มุอัซซินว่าจบแล้วก็ขอดุอาอัลลอฮุมะร็อบบบะฮาซิฮิดดะอ์วะติตตามมาดูได้เลยเดี๋ยวมาดูได้เวลาอาซานไอเราไม่คุยมันก็มาชวนคุยเราก็เลยคุยด้วยนี่ไปอยู่ที่อื่นนี่ขึ้นที่เราก่อนอาซานก็ไม่มีใครก็มาคุยกับเราแต่เราก็ดีชอบเดี๋ยวนั่งรอเลยว่าอะไรเยอะจะมาวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องว่าเยอะประการที่32มีวุฒิเป็นประจำไม่ใช่เรื่องยากเลยน้ำเนิมไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะครับในบ่อในคลองนี้หมดเอาน้ำละหมาดเอาน้ำละหมาดมีน้ำละหมาดจะตันขึ้นมาประการที่33กิยามุลเลลตื่นในตอนกลางคืนบ้าง33วิธีการเยอะแยะเอาไว้ก่อนต่ออายุไว้เนี่ยมีได้หลายวันเหมือนกันอย่างน้อยๆก็มีความผูกพันไว้ว่าจะอ่านหรือไม่จะตายก่อนก็ตายเมื่อวานนี้มีคนมาถามไม่ได้ถามหรอกถึงถามว่าอยู่กับตายเนี่ยเอาไหนผมบอกเอาตายงงเหมือนกันคนละทีที่ถ้าAllahให้เลือกนะปัจจุบันตัวกรีมจะอยู่หรือจะตายชอบอันไหนจะบอกว่าชอบตายเพราะยังไงก็ต้องตายตอนผู้ถามดีกว่าไม่ได้เตรียมพร้อมแล้วมาตายสบายแน่ตายไม่มั่นใจได้ยังไงไม่มั่นใจก็ไปเผาอย่าฝังทำดีขนาดนี้ไม่มั่นใจว่าตายแล้วจะมีความสุขมากกว่ามีชีวิตอยู่แล้วจะไปมั่นใจได้เมื่อไหร่ตรงแค่นี้มั่นใจไม่ได้คนไม่มั่นใจคือคนไม่เชื่ออัลเลาะห์นะครับก็วันไหนเป็นวันตายวันนั้นเป็นวันสมโภชนะสนุกสนานกันให้เต็มที่เลยบอกเป็นวันที่ผมก็สบายท่านก็เฮโลสารพากันให้อร่อยเลยนะครับสิ่งที่จะคุยในวันนี้ก็คืออัลอัมรุบิลมะรูฟมันเป็นส่วนหนึ่งจากหนังสือ
ที่บอกว่า10 นาทีท่านทำอะไร10 นาทีซุบฮานัลลอฮิลอาซีมวะบิฮัมดิฮีนี่กล่าวคำนี้คำเดียวอัลลอฮ์จะปลูกต้นอินทผลัมต้นหนึ่งให้ในสวรรค์10 นาทีกล่าวได้กี่คำแปลว่าเราได้ต้นอินทผลัมในสวงสวรรค์ต้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งจากเนื้อหาสาระนั้นอัลอัมรุบิลมารูฟใช้ให้ทำความดีمن أحب الأعمال إلى الله تعالى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ส่วนหนึ่งจากงานที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดก็คือใช้กันให้ทำความดีแล้วก็ห้ามในเรื่องของการทำความชั่วใช้กันที่เราใช้ไหมเอาจริงๆคิดกันจริงๆใช้คนทำความดีเพราะว่าเห็นคนทำชั่วเราด่าแม่งเลยเป็นปฏิบัติการใช้ไหมอย่างนั้นหรือเราทำดีอยู่เราใช้เขาบ้างหรือเปล่านอกจากให้เขาเห็นว่าเราทำเคยไปขอร้องเคยไปบอกเขาบ้างไหมเคยไปพักเป็นพวกไปกินข้าวบ้านเขาหรือว่าเชิญเขามากินข้าวบ้านเราให้เขาได้มาเห็นบรรยากาศผมเคยจำจากพักพวกคนหนึ่งบอกว่าจริงๆแล้วเราควรจะเชิญคนใกล้ๆบ้านเรามากินข้าวที่บ้านเราในเวลานี้ท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าเรื่องนี้เคยขายความคิดให้แล้วก็เรียกลูกๆมากินด้วยกับคนเขารอบบ้านมานั่งกินก็บอกกับลูกเลยบอกนี่พ่อมึงกันนะเนี่ยพ่อกูไม่อยู่มึงต้องเชื่อฟังคนเหล่านี้นะเราตายมันก็จะได้มีพ่อข้างบ้านไอ้พ่อเราไม่บอกอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ด่าคนข้างบ้านให้ลูกเราฟังด้วยมันก็เลยเป็นเหตุทำให้พอเราตายเนี่ยมันก็ไม่เชื่อคนอื่นหรือแม้แต่กระทั่งเรายังมีชีวิตอยู่มันก็ไม่เชื่อคนอื่นเพราะหน้าไม่เหมือนพ่อมันจริงๆจีรานนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยนบีบอกว่าอัลลอฮ์ได้สั่งให้ฉันทำดีกับคนบ้านใกล้เรือนเคียงจนกระทั่งฉันคิดว่ากินมรดกกันได้ใช่จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าเป็นญาติสนิทกันเหมือนกับกินมรดกกันได้คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอย่ามองแต่เพียงมันทุกข์หรือซ้ำซ้อนตรงนี้เฉยๆต้องมองให้ลึกลงไปแปลว่าเราจะต้องมีความรักมีความเอื้ออาทรอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นข้อมูลประกอบก็คือคงจำได้ที่ผมเคยนำเสนอว่าพวกยาฮิลิยะเนี่ยมันมีดีอยู่3 อย่างอย่างที่1ก็คือแขกที่มาเยือนนี่มันให้เกียรติเต็มที่อย่างที่2ก็คือคนบ้านใกล้เรือนเคียงนี่มันปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือกันเต็มที่อย่างที่3ก็คือเมียเนี่ยอยู่กันนานแค่ไหนจะแก่แค่ไหนมันไม่อยากทิ้งมันเก็บไว้3 อย่างของดีทั้งนั้นเลยจะไปไหนอยู่ด้วยกันมีความสุขจะตายเลยและจีรานนี่สำคัญถ้าเรามองตรงๆก็มันก็ไม่เห็นมีอะไรแต่จริงๆแล้วผลขยายหรือผลพวงที่ได้มาจากการให้ความเคารพกันระหว่างคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยมันจะมีผลที่จะไปพัฒนาไปดูแลลูกหลานของเราช่วยเป็นหูเป็นตาให้แก่กันและกันได้ด้วยที่เมื่อกี้ก่อนจะมาถามอาจารย์ฮักกิมอยู่เจริญเพราะว่าเป็นคนต้องไปสอนกันวันนี้มีข้อมูลอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่าผมฝากไปอย่างนึงอาจารย์เด็กๆแถวหน้าเจ้าก็มีเยอะที่ผมซัดมาแล้วหลังจากรัฐบาลประกาศสงครามขั้นแตกหักกับยาเสพติดอันได้แก่ยาบ้านี่เด็กเลิกยาบ้าครับแต่นี่เล่นเบียร์กันแล้วตอนนี้ไปดูได้เลยแถวปั๊มน้ำมันเจ็ดน้ำมันอะไรต่างๆทางถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีซัดเบียร์กันเละไปหมดเลยทีเดียวเพราะว่าตำรวจไม่จับไอ้ยาบ้านี่โดนเล่นงานไอ้นี่ตำรวจไม่จับเขาฝากมาบอกด้วยช่วยดูกันหน่อยนี่ถ้าเพื่อนบ้านเราพอพูดถึงการให้ความสำคัญต่อเพื่อนบ้านมันก็เป็นทั้งกำปองเลยครับใช่ไหมครับผมอยู่บ้านผมมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ไอ้เพื่อนบ้านก็มีเพื่อนบ้านก็มีเพื่อนบ้านมันก็ผนึกกำลังกันเป็นเครือข่ายใช่ไหมเปล่าครับเป็นเครือข่ายมันไม่มีตะข่ายตัวไหนขาดเลยนะถ้าขาดมันก็ออกไปได้นี่ไม่ขาดเลยขึงตึงและตาผีต่างหากตะข่ายไม่ใช่ตาห่างเก็บหมดทุกอย่างเลยเนี่ยภาพที่เห็นพับชัดเจนเลยทีเดียวจากตรงนั้นนั่นเป็นสิ่งที่ผมคุยแล้วก็ได้ความคิดแหละครับคุยแล้วก็ได้ความคิดว่าควรจะเป็นอย่างนั้นผมจริงวันดีคืนดีแม้จะไม่ได้เชิญคนไปบ้านแต่นั่งคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เห็นลูกเดินมาบอกนี่สลามนี่เพื่อนย่อเลยนะนี่เป็นลูกศิษย์ตัวย่อนะลูกศิษย์ตัวย่อเหมือนพ่อพวกแกแหละนะไปได้ต้องเอาอย่างนั้นเพราะเราไม่มีเวลาอย่างนั้นก็ทำอย่างนี้ในอย่างนี้
ชวนคนไปกินข้าวที่บ้านเราก็ไม่ได้กินข้าวที่บ้านนี่ก็เลยหาเวลายากครับนั่นเป็นภาพที่เราสอยได้เลยว่ามันเกิดประโยชน์มหาศาลเหลือเกินผลพวงที่ได้รับจากการทำอย่างนั้นอัมรุบิลมารูฟเป็นกิจกรรมเป็นงานที่อัลลอฮ์รักมากก็คือใช้กันให้ทำความดีแล้วก็หักห้ามกันในเรื่องของการทำชั่วเราต้องใช้เราต้องหักห้ามด้วยวิธีการตามขีดความสามารถของแต่ละคนอย่างผมนี่ขีดความสามารถก็คือสอนก็คือใช้ให้ทำความดีใช้ให้ละวางความชั่วในรูปของการสอนท่านเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำงานชิ้นนี้ในฐานะที่เป็นมุสลิมก็จะต้องดูแลกันดูแลลูกดูแลภรรยาดูแลคนภายในครอบครัวภรรยาก็ดูแลสามีให้คำแนะนำให้คำตักเตือนให้กำลังใจซึ่งกันและกันชีวิตมันก็อยู่รอดชีวิตก็มีความสุขอัลกุรอานบอกวันตะกุมมิงกุมอุมมะตุยะดะวูนะอิลัลค็อยรพวกกันทั้งหลายต้องเป็นประชาชาติที่เชิญชวนกันให้ทำความดีชักชวนกันภาษาที่ชักชวนเป็นไงชักชวนกันไปเที่ยวชักชวนกันไปน้ำตกชักชวนกันไปทะเลทำไมแม่งไปกันล่ะชักชวนมาสุเหร่าบ้างชักชวนมากุโบบ้างชักชวนไปเยี่ยมเจ้าครูบ้างชักชวนไปทำสิ่งดีๆชักชวนนั่นคือความหมายเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องชักชวนกันให้ทำความดีวะยะมูรูนะบิลมารูฟวะยันฮาวนะอันิลมุนกัรแล้วก็ชักชวนกันให้หลีกห่างอย่าไปทำเลยของนั้นมันชั่วของนั้นมันไม่ดีชักชวนกันด้วยความรักอัลลอฮ์นี่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้วันศุกร์ไม่ได้เจอหน้ากันนะผมนี่ฟังคำนี้เราร้องไห้เลยนะคนบางคนตอนนี้เจอกันได้เฉพาะวันศุกร์อย่างเดียวเองวันอื่นไม่ได้เจอกันแล้วไปคนละเรื่องดีว่าอัลลอฮ์บังคับให้ไปเจอกันก็เลยได้เจอกันในวันศุกร์ถ้าไม่งั้นไม่มีโอกาสได้เจอทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้ใช้ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันศุกร์อย่างเดียวใช้อะไรอีกตั้งมากมายกายกองเราละทิ้งเราไม่สนใจดังนั้นทุกคนมีหน้าที่ตัวนี้เหมือนกันวัลตะกุมมินกุมอุมมะตุนยะดะอูนะอิลัลค็อยรทุกคนมีหน้าที่จะต้องเชิญชวนกันให้ทำความดีไม่ใช่โต๊ะอิหมัมคนเดียวโต๊ะคอเตบก็ต้องชวนโต๊ะบิลันก็ต้องชวนโต๊ะกรรมการมัสยิดโต๊ะซิยอก็ต้องชวนหน้าที่ตัวนี้ไม่ได้บอกโต๊ะอิหมัมคนเดียวให้เชิญชวนคนให้ทำความดีให้หักห้ามเชิญชวนกันให้หลีกห่างในเรื่องของความชั่วแล้วอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวในตอนท้ายสำหรับบุคคลที่เข้าใจในความต้องการของอัลลอฮ์ตรงนี้แล้วก็ปฏิบัติตามความต้องการของอัลลอฮ์ว่าอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนคนเหล่านี้แหละคือคนที่ได้รับชัยชนะในมุมตรงข้ามถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็คือคนที่ขาดทุนเพราะความเข้าใจนี่นะครับผมเคยพูดเป็นภาษาไทยว่าเราจะต้องมีสมองที่แหลมไกลกว้างคมลึกแหลมไกลกว้างคมลึกในภาษาอาหรับบอกต้องมีมันตุกมีมัฟฮูมมีตะดมุนความเข้าใจในมุมตรงก็คือใครก็ตามทำหน้าที่ที่อัลเลาะห์สั่งชวนให้คนทำดีชวนให้คนหลีกห่างความชั่วคนนี้ได้รับชัยชนะในมุมกลับถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็พ่ายแพ้ชัยชนะหรือพ่ายแพ้ตรงนี้ไม่ใช่ชนะคนโน้นชนะคนนี้แต่ชัยชนะตรงนี้คือชัยชนะที่อัลเลาะห์ถือว่าชนะและพ่ายแพ้ตรงนี้ก็ไม่ได้แปลความว่าไปพ่ายแพ้คนนั้นคนนี้แต่หมายถึงความพ่ายแพ้ที่อัลเลาะห์ถือว่าพ่ายแพ้ก็คงไม่มีโศกนาฏกรรมอะไรที่จะต้องเสียใจมากเท่ากับที่อัลเลาะห์บอกว่าท่านเป็นผู้ที่พ่ายแพ้เนื่องจากไม่ชวนคนให้ทำความดีเนื่องจากไม่ชวนคนให้หลีกห่างความชั่วเป็นหน้าที่ของคนทุกคนไม่ใช่โต๊ะอิหมัมหรือใครคนหนึ่งคนใดเป็นการเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูอาจารย์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีหน้าที่ที่จะต้องทำงานนี้โดยคำสั่งของอัลลอฮ์เมื่อคราวที่แล้วได้พูดกันว่างานที่นบีสั่งนี่มีความสุขเมื่อได้ทำท่านไซนาลีนบีบอกนอนตรงนี้นะคนเขาจะมาฆ่ากูตรงนี้กูจะหนีมึงนอนแทนหลังจากนอนแล้วตื่นขึ้นมาคนมาถามอาลีว่าเป็นไงเมื่อคืนนี้อาลีบอกไม่มีคืนไหนในชีวิตที่ฉันนอนแล้วมีความสุขเท่าคืนนี้เลยไอ้คืนบนที่นอนที่จะถูกฆ่านี่แหละที่นบีหนีไปเพราะนบีสั่งให้กูนอนกูหลับสบายนี่อัลลอฮ์สั่งเราน่าจะมีความสุขแต่ทำไมเราน่าจะถามตัวเราเองว่าทำไมอัลลอฮ์สั่งแล้วเรามีทุกข์แถมดันทุรังอีกต่างหากทำไมเราก็จะได้รับรู้รายละเอียดในครั้งต่อไปเกี่ยวกับมาดาฟิรุชชัยฏอนประตูชัยฏอนที่จะเข้ามาสู่ตัวเราเปิดชักครั้งเลยตอนนี้นะครับพร้อมมันเข้าได้ทุกทางเลยทีเดียวฟัลอัมรุบิลมารูฟ
การใช้กันให้ทำความดีนั้นมินอาซามิอับวาบิลคอยรอดเป็นความดีที่ดีที่สุดในบรรดาความดีทั้งมวลนั้นไม่มีสิ่งใดดีเท่ากับเรื่องของการใช้กันให้ทำความดีใช่อย่าไปท้อแท้ครับถามผมที่ผมยังไม่ท้อแท้เลยผมใช้คนตั้งเยอะแยะบอกถึงหลักการบอกถึงวิธีการเขาไม่ทำไม่ท้อแท้เพราะเราถือว่าเราได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์แล้วส่วนเขาจะปฏิบัติหรือไม่เป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของการฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์จะประทานให้หรือไม่สำหรับส่วนตัวเราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนั่นก็คืออาซอมอับวาบิลคอยรอดประตูที่ดีที่สุดหรือสิ่งที่ดีที่สุดของความดีก็คือการใช้กันในทำความดีว่ามินอะฮับบิลอามัลอิลารับบิลอัรฎิวัสสมาวาตและการใช้กันในทำความดีเนี่ยเป็นอามันที่ดีที่สุดของพระเจ้าแห่งฟากฟ้าและแผ่นดินที่จริงจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของอัลลอฮ์ก็ได้แต่บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของพระเจ้าแห่งฟากฟ้าและแผ่นดินมันจับประเด็นให้ได้นะครับโฟกัสเรื่องเลยไม่มีกิจกรรมใดที่จะดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นมุสลิมเท่ากับการแนะนำให้ทำความดีแนะนำคนให้ทำความดีและอย่าท้อแท้ครับอย่าท้อแท้ต้องปากเปียกปากแฉะพูดเข้าไปพูดไปจนกระทั่งเราตายแล้วก็จบก็สบายแต่ถ้าไม่พูดอัลลอฮ์ก็จะบอกว่าทำไมไม่พูดถ้าเราจะไปบอกว่าพูดมันแล้วมันไม่เชื่อพูดตลอดเวลาดูกุรอานเนี่ยพูดกับเราตลอดเวลาเลยนะครับกุรอานหยุดพูดกับเราหรือเปล่าครับความต้องการของกุรอานไม่หยุดพูดตลอดเวลาแต่หูเรามันหนวกตาเรามันบอดเราจึงอ่านไม่เป็นแล้วก็ฟังไม่เข้าใจเหมือนมัสยิดเนี่ยพูดกับเราตลอดกุรอานพูดกับเราตลอดบางคนก็บอกพูดที่ไหนกูไม่เห็นได้ยินเสียงเลยที่เรากุรอานพูดที่ไหนก็เห็นพับอยู่ตรงนั้นเนี่ยตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยนั่นแสดงให้เห็นว่าจะต้องเอาความคิดเข้าห้อง ICU ทุบใหม่แล้วก็ทำใหม่ทุบใหม่สร้างใหม่แล้วถึงจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วกุรอานกำลังพูดและจริงๆแล้วมัสยิดกำลังพูดแต่รองท่านทั้งหลายครับได้ความตรงนี้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็คืออัลอัมรุบิลมะรูฟบัลดูนะครับจะเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์บัลอินนะคอยริยะตะฮาดิลอุมมะฟีฮาดัลอัมไม่ได้หมายความแต่เพียงการใช้กันให้ทำความดีแล้วก็ใช้กันให้หลีกห่างเรื่องความชั่วเนี่ยไม่ได้หมายความแต่เพียงจะเป็นอามันที่ดีเท่านั้นไม่ได้หมายความแต่เพียงเป็นอามันที่ดีเท่านั้นแต่ยังหมายความว่าประชาชาตินั้นเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดด้วยประชาชาติที่ร่วมกันใช้ให้ทำความดีที่ร่วมกันใช้ให้หลีกห่างความชั่วคือประชาชาติที่ดีที่สุดอัลกุรอานกล่าวไว้ว่าอย่างไรกุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริจัตลินนัสพวกท่านทั้งหลายก็คือมวลมนุษย์และประชาชาติที่ดีที่สุดที่เคยมีมาในโลกนี้ไม่มีใครดีไปกว่าพวกท่านอัลลอฮ์บอกอย่างนั้นตรงไหนที่อัลลอฮ์ถือว่าพวกท่านทั้งหลายเป็นคนดีที่สุดซึ่งไม่เคยมีประชาชาติใดดีไปกว่าพวกท่านทั้งหลายตรงไหนตรงนี้นี่ครับกุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริจัตลินนัสพวกท่านทั้งหลายเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดในหมู่ประชาชาติที่เคยมีในพื้นแผ่นดินเพราะอะไรละมูรูนบิลมารูฟเพราะพวกท่านใช้กันให้ทำความดีว่าตันเฮานานิลมุนกัดและเพราะพวกท่านได้หักห้ามกันในเรื่องของการทำความชั่วตกลงอัลอัมรุบิลมารูฟวันนาฮิอานิลมุนกัดใช้ให้ทำความดีใช้ให้หลีกห่างความชั่วเนี่ยนอกจากจะเป็นอามันที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดแล้วยังเป็นสัญลักษณ์บ่งชี้ว่าประชาคมนั้นครอบครัวนั้นคนนั้นเป็นคนที่ดีที่สุดเลยไม่ใช่งานนั้นอัลลอฮ์รักอย่างเดียวแต่หมายถึงคนนั้นดีที่สุดเลยดังนั้นใครต้องการจะเป็นคนดีที่สุดก็จะต้องเป็นคนที่ใช้ให้คนทำดีจะต้องเป็นคนที่ตามอย่าให้คนทำชั่วครอบครัวใครจะเป็นครอบครัวที่ดีที่สุดก็จะต้องเป็นครอบครัวที่ใช้สมุนและก็สมาชิกภายในครอบครัวในสิ่งที่ดีหักห้ามทุกคนภายในครอบครัวอย่าให้ทำสิ่งต้องห้ามมัสยิดใดเป็นมัสยิดที่ดีที่สุดก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันประชาคมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันที่มักกะเขามีไฮอะตุลอัมบิลมารูฟวันนาฮิอันมุนกัรไฮอาก็คือที่ทำการสำนักงาน
ใช้ให้ทำความดีหลีกห่างเรื่องของความชั่วเขาตั้งเป็นสำนักงานเลยครับพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นพวกอยู่กับมัสยิดมาสุราอยู่แล้วเนี่ยคนที่มาละหมาดยามะนี่น่าจะตั้งชมรมให้อัลอัมรุบิลมารุฟวันนะฮยอันิลมุนกัรแล้วก็มีหน้าที่ด้วยที่เดินมาจากบ้านเนี่ยละหมาดเลยที่เดินมาจากบ้านนะว่าเรื่อยมาเลยจนทั้งถึงมัสยิดเลยก็ได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นกรอบเป็นหลักการของศาสนาแต่พวกเรานี่มีอยู่อย่างหนึ่งความรู้สึกก็คือใช้มันก็ไม่มาไปใช้เฉยเหมือนตัวใครตัวมันไม่ได้ศาสนาไม่เคยบอกเลยเรื่องตัวใครตัวมันแต่บอกให้เราได้เผื่อแผ่บอกให้เราได้ใช้เราได้2ประเด็นนึงกับตรงเมื่อกี้เนี่ยงานที่ดีที่สุดก็คือใช้กันใช้ทำความดีและคนที่ดีที่สุดก็คือคนนั้นแหละครับครอบครัวที่ดีที่สุดก็คือที่ทำอย่างนั้นแหละมัสยิดที่ดีที่สุดก็คือมัสยิดที่มีกระบวนการไฮอะอัลอัมรุบิลมารุฟวันนะฮยอันิลมุนกัรอย่างนั้นแหละดังนั้นตอนนี้เราก็จะเป็นห่วงใครเราดูตัวเราเพราะการพัฒนามันต้องพัฒนาตัวเราครอบครัวเราแล้วก็สังคมเป็นสเต็ปดังนั้นเราก็ลองเอาเครื่องวัดความดันหรือว่าเครื่องวัดอุณหภูมิภายในร่างกายมาวัดดูตัวเราว่าต่อเรื่องของการใช้ทำความดีหลีกห่างความชั่วเนี่ยเราอยู่ในพิกัดของสุขภาพในส่วนการวัดนั้นสมบูรณ์ดีแล้วหรือยังครับเชื่อผมเถอะยังอาจจะยังในแง่ไม่ใช่อาจจะยังในแง่ไม่ห้ามปรามอาจจะยังในแง่ที่ใช้แล้วกูไม่ทำมีอะไรไหมอาจจะยังในแง่ที่ห้ามแล้วกูจะทำมีอะไรไหมใช่ไหมครับจริงสุขภาพไม่ดีสุขภาพอิสลามยังไม่ดีคนนี้เนื่องจากใช้ให้ทำก็ไม่ทำห้ามบอกว่าอย่าทำก็จะทำเรามีกฎกติกาครับคือหลักการของศาสนาอิสลามย้อนกลับมาตรงนี้ทีเดียวทุกอย่างโรยตัวลงมายอมรับให้อยู่ในกรอบของศาสนาปัญหาทั้งหมดวะละกัตตะยัสสรัตเขาบอกจริงๆแล้วเรื่องหน้าที่ตัวเนี้ยเราน่าจะมีความสุขเหมือนกับท่านชัยนาลีที่มีความสุขในคืนวันนั้นน่ะและงานชิ้นนี้นี่เป็นงานง่ายที่สุดจิบจ้อยที่สุดใครๆก็ทำได้ทุกคนเลยอัลเลาะห์ไม่เคยใช้ในสิ่งที่เราทำไม่ได้ใช้คนให้ทำความดียับยั้งคนไม่ให้ทำความชั่วเนี่ยมนุษย์ทุกคนทำได้ทั้งนั้นแต่ไม่ใช่ทุกคนเลยทำแต่ไม่ใช่ทุกคนทำตรงเนี้ยโจทย์ง่ายๆเลยทีเดียวเราก็พบความผิดมหาศาลเลยอยู่ที่ตัวเราเพราะเราไม่ทำบางทีล้อตามอีกต่างหากไปกับเขาด้วยเฮโลสารพาไปด้วยไปซ่องสุมกันอีกอิรซอดันลิมันฮารบัลลอฮะวะรอซูละซ่องสุมศัตรูที่จะทำสงครามกับอัลลอฮ์และรอซูลไม่ได้ครับนั่นเป็นคำพูดจากกุรอานนะครับผมสาวว่ามันดีก็เลยออกมาอิรซอดันลิมันฮารบัลลอฮะวะรอซูละซ่องสุมศัตรูที่จะทำสงครามกับอัลลอฮ์และรอซูลบ้านเราต้องเป็นบ้านเนี่ยเป็นคอกชัยตันไม่ได้เป็นคอกไม่ได้เป็นเล้าเป็ดไม่ได้ต้องเป็นบ้านแล้วก็เป็นสวรรค์ด้วยเราทำได้ช่วยกันแต่งตั้งต่อเติมด้วยกับการใช้ความคิดเท่านั้นเองนะครับมาอยู่ในกรอบในรูปในรอยตรงนี้เขากำลังบอกกับเราเพื่อสร้างสมรรถนะว่างานนี้เนี่ยคำบัญชาใช้อันนี้เนี่ยเป็นคำบัญชาใช้ที่ทุกคนทำได้เพราะหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติตามหลักการของศาสนานั้นมีอยู่3สเต็ปมันรออามิงกุมให้พูดให้ตัดเตือนถ้าไม่สามารถตัดเตือนอีกให้ขอดุอาดังนั้น3สเต็ปนี้ขึ้นชื่อเป็นมุสลิมต้องปฏิบัติครับอันหนึ่งอันใดไม่ได้หมายความว่าไปรื้อไปล้างไปถอนไม่ได้เราก็เลยไม่ทำอะไรแล้วไม่ได้ครับต้องให้คำแนะนำไม่ได้ก็ต้องนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็ขอดุอาให้อัลเลาะห์ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันโฉดชั่วเหล่านั้นออกไปนะครับเป็นหน้าที่และนี่คือพลานุสงฆ์เราอย่านึกแต่เพียงว่ามันเป็นคำสั่งของอัลเลาะห์ต้องนึกลงไปลึกๆว่าได้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์นี่มันคือความสุขและต้องลึกลงไปว่าต่อการที่เราปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์เนี่ยเราเป็นค่อยละอุมมะตินอุคริญัตลินนาสเราเป็นคนดีที่สุดในสายตาของอัลเลาะห์สิ่งนี้เราต้องการและสิ่งนี้คือวิธีที่จะได้มาซึ่งความต้องการของเราแต่ทำไมเราจึงไม่เคยรู้กระวาดต่อการที่จะกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นง่ายที่สุดก็
ล้อมอยู่มีผู้คนอื่นอยู่ด้วยเราไม่ได้อยู่คนเดียวเขาบอกยิ่งง่ายอย่างเลยมินเซาจินถ้าเราเป็นภรรยาก็คือสามีก็อยู่ใกล้ๆลูกๆก็อยู่ใกล้ๆถ้าเราเป็นสามีก็คือภรรยาก็อยู่ใกล้ๆลูกๆก็อยู่ใกล้ๆอันนี้เป็นคนที่มีโอกาสต่อการที่จะทำงานทำได้แต่อัลอัมรุบิลมารุฟวันนาฮิอันมุนกัรง่ายยิ่งไปใหญ่เลยทีเดียวเพราะไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องไปไหนเลยวะกอรีบินญาติสนิทวะจารินคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงวะซอฮิบินคนที่เป็นเพื่อนบิลอิมกานมุฮาตะฟะตูฮูเอามุกอบะละตูฮูเอาอิซานนะฟิฮาลูวิธีการทำไงครับนี่มันเข้ากันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ในด้านของการแนะนำให้คนทำความดีและหลีกห่างความชั่วเนี่ยเราย่อมที่จะส่งโทรเลขส่งโทรเลขไปบอกไปให้เขาขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยที่ลูกของท่านสอบได้ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยที่ดูเก่งกลั่นมีน้ำมีนวลจังเลยนะมันไม่ได้มีหรอกส่งไปว่างั้นแหละครับส่งโทรเลขไปขอแสดงความยินดีหน้าตาดูมีนุชมีรัศมีแล้วกันนะไอ้นั่นโทรเลขเจอกันต้องคุยอย่างนี้อย่าไปคุยโอ้โหไม่แปลจังเลยหรือคุยไม่เป็นไงดิบางทีก็บอกฉันเป็นคนตรงไปตรงมาจะคุยตรงๆอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่าไปคุยตรงๆอย่างนี้ผมก็ไม่ชอบก็คุยบอกหน้าตาเปล่งปลั่งนะอะไรประมาณนี้นั่นคือนะใครบอกพูดความจริงบางอย่างคนเขาก็ไม่รับแล้วตัวเองก็ไม่รับด้วยนะไม่ใช่ว่าพูดแต่คนอื่นเขาไม่รับอย่างเดียวตัวเองก็รับไม่ได้ด้วยดังนั้นก็ต้องใช้จิตวิทยาหรืออิลมุนนับตามหลักการของศาสนาไม่ใช่เอามาจากที่อื่นแต่ประการใดนอกเหนือไปจากใช้โทรเลขแล้วนะครับเขาบอกว่าใช้โทรศัพท์โทรศัพท์อัสสลามุอะลัยกุมเป็นไงสบายดีหรือครับมีอะไรให้ช่วยไหมก็ว่าไปก็แล้วกันพอเขาพูดเราจริงบอกไม่ว่างผมหมดเรื่องไปแสดงน้ำใจไปก่อนนั่นคือหลักการนั่นคือวิธีการมุจามะละคือวิธีการที่จะนับที่ฮัดคนที่อยู่ใกล้ตัวเรานอกจากนั้นนอกจากจะส่งโทรศัพท์ส่งโทรเลขแล้วอิรซาลูนัซีฮะลาหูว่าเอายาดาชริตวะกิตับหรือฮะดียะมวนเทปวันนี้มาฟังว่าซื้อมวนเทปจะเอากลับไปให้ญามันหรือว่ามีหนังสือก็ซื้อไปฮะดียะนี่คืออัลอัมรุบิลมารุฟวันนาฮิอันมุนกัรนี่คือการใช้กันให้ทำความดีแล้วก็ใช้กันให้หลีกห่างในเรื่องการทำความชั่วคือเราไม่ต้องไปพูดเลยส่งเทปให้ส่งโทรศัพท์ให้ว่าอับวาบุลอัมริบิลมารุฟวันนาฮิอันมุนกัรตะซีอประตูหรือแนวทางที่เราจะปฏิบัติเพื่อให้ได้ชื่อว่าเป็นการใช้กันให้ทำความดีและหลีกห่างในเรื่องความชั่วนี้มีเยอะแยะเหลือเกินมันขึ้นอยู่กับแต่ละสภาพวายักฟีอายะยาลันมุสลิมมันคงจะมาจบตรงที่ขอให้มุสลิมทุกคนได้เข้าใจว่าวัดอัตหูบะดุลอุลามะอัลรุกนัสซาดิสอัลกาดิสลามหน้าที่ที่มุสลิมพึงจะต้องใช้กันให้ทำความดีและหน้าที่ที่มุสลิมพึงจะต้องยับยั้งกันในเรื่องของการทำความชั่วนั้นมีนักวิชาการเป็นจำนวนไม่น้อยบอกว่านี่คือรุกลที่6ของรุกลอิสลามรุกลอิสลามมี5ประการนี่คือรุกลที่6ของรุกลอิสลามว่ากัดอัดดะบะดุลอุลามะอัลรุกนัสซาดิสมินอัรกานิอิสลามอุลามะถือว่าเป็นรุกลที่6ฟะลายะตะซาฮัลฟิลกิยามบิฮิอย่าได้ละเลยต่อการที่จะปฏิบัติให้เป็นไปตามรุกลตัวนี้จริงๆแล้วเรื่องนี้เรารู้กันอยู่แต่ว่านักสู้นักรบของอัลลอฮ์มีน้อยตัวเสื้อจะเปื้อนตัวละไม่ใช่จริงๆจะช่วยกันสอยช่วยกันถักทอช่วยกันสร้างตาข่ายนะครับผมว่ามันหนีไปไม่รอดหรอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรปัญหาที่เกิดขึ้นกับเยาวชนปัญหาที่เกิดขึ้นกับมันมีทั้งนั้นแหละครับมันต้องบูรณาการความคิดจึงจะเกิดผลออกมาที่ชัดเจนว่าเจตนารมณ์จริงๆของหลักการนั้นเป็นอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องนี้นะครับก็ขอเรียนกับท่านทั้งหลายว่าอยากได้ผลลัพธ์อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของความรู้เนี่ยรู้แล้วแต่เรื่องการที่จะเอาความรู้ไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยจริงๆแล้วผมยังเห็นผู้คนทำน้อยมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับสันติภาพแห่งสังคมหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเราละหมาดบวชประกาศโอเคนั่นไม่สนใจท่านก็ทำมันต้องทำอยู่แล้วเพราะไม่ทำท่านโดนแต่อีกอันหนึ่งก็คือหน้าที่ในเรื่องของการที่มันส่อผลขยายไปสู่ความสุขทางสังคมโดยรวมเนี่ยอย่างเช่นหน้าที่ในตัวนี้คนทำน้อยนอกจากทำน้อยแล้วบางทีไอ้คนที่ทำถูกเล่นงานอีกต่างหากมันเจ๊งอย่างนั้นนะครับบางคนก็บอกฉันพูดเรื่องอย่างนี้ทำไมมันโดนคนโน้นคนนี้เฮ้ยคนที่ทำนี่เขาเหนื่อยนะเขาก็อยากจะให้ได้เห็นอยากจะให้ได้รู้ผมทำผมก็โดนเล่นเหมือนกันมันก็มาช่วยกันทำจะได้โดนเล่นพร้อมๆกันจะได้หมดเรื่องโดดหนีไม่ได้ต้องช่วยกันก็ถ้าเรามาร่วมกันถึงบอกว่าอัลลอฮ์มีวันศุกร์เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ไม่ได้มีวันศุกร์อย่างเดียวอัลลอฮ์มีวันเสาร์ด้วยมีวันอาทิตย์ด้วยวันของชัยฏอนยังไงวันพวกนั้นน่ะวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันของอัลลอฮ์ทั้งนั้นแต่พอดีอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับเท่านั้นเองเป็นวันของอัลลอฮ์เท่านั้นถ้าหากว่าเราใช้มัสยิดเป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะร่วมกันคิดร่วมกันทำอย่างเช่นที่เสนอเมื่อกี้เนี่ยท่านผู้ที่มาละหมาดน่าจะตั้งชมรมไฮอะตุลอัมริลมารูฟวันนาฮิลมุนกัรติดไว้เลยเราคือชมรมของคนไม่ใช่ของคนกลางคืนเมื่อคืนมีชมรมคนนอนกลางคืนคนนอนดึกเมื่อคืนพอดีนอนดึกมาประชุมที่มัสยิดแล้วกลับไปดึกก็ไปดูเปิดโทรทัศน์ดูชมรมคนนอนดึกไอ้นี่เราชมรมคนใช้คนให้ทำความดียับยั้งคนไม่ทำความชั่วออกปฏิบัติการกันครับพวกดาว่ายังทำได้เลยเดินกันปั่นไปหมดเห็นไหมดูเราเท่านั้นแหละเขาไม่มาไม่รู้เหมือนกันไม่เคยห้ามแต่ไม่มาที่อื่นเดินปั่นไปหมดชวนมาละหมาดเราก็ทำอย่างนั้นบ้างนัดกันมาเลย5 โมงเย็นมาถึงป้ามาแกไปสายนี้แกไปสายนี้อาจจะได้รู้บ้างว่าเป็นคนใช้ให้คนอื่นทำความดีนี่ถูกฟันขนาดไหนจะได้เอาหน้าไปโดนกันมาบ้างจะได้สงสารตัวอิหมัมมากกว่าเดิมตรงไปตรงมาใช่ป่ะก็จะใช้อยู่คนเดียวพวกคนเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยท่านไปลองกันบ้างจะได้โดนกันบ้างเหมือนกับสอนนักเรียนอยู่เวลาจะสอนให้มันเป็นครูมันจะได้รู้สึกหนักใจบ้างกับการที่จะได้ไปสอนคนอื่นต่อเนี่ยเป็นยังไงถ้ามันไม่มีโอกาสจะเป็นครูมันก็ไม่มีโอกาสลิ้มลองความทุกข์ยากของครูบาอาจารย์หรอกจึงขออัลเลาะห์ให้เป็นครูเหมือนกับขอแบบประชดมึงเป็นบ้างแล้วมึงจะรู้ว่าหนักหนาสากันแค่ไหนเพียงใดผมว่าดีนะเมื่อกี้เนี่ยอย่ามานั่งคุยกันเฉยๆหาประโยชน์เข้ามาปลูกด้วยเราเคยรณรงค์กันแล้วคนที่มาละหมาดมาให้เร็วที่ถึงมารดน้ำต้นไม้แล้วเราก็ทำมันสนุกมากมาถึงรดน้ำต้นไม้มาถางหญ้ามาโน่นมานี่มันก็เป็นกิจกรรมที่จะเป็นเนื้อนาบุญให้แก่เราก็ควรอย่างยิ่งที่จะได้สนใจในการที่จะจับตั้งสิ่งต่างๆเรานั้นขึ้นมีอะไรเยอะแยะที่เราควรต่อการที่จะทำในเวลาซึ่งไม่ต้องเสียไปอีกเลยกับเวลาที่มีอยู่แล้วเวลานี้ปลื้มใจสุขใจกับมัสยิดจริงๆครับแวะเวียนมาดูแอบมาก็ได้อย่าให้ใครเห็นเดี๋ยวหาว่าเราไม่มาแล้วทำไมจะมาตอนนี้อยากอายบางคนเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแนะนำให้ทำความดีบางทีมันอยากทำกันแต่มันอายเดี๋ยวหาว่ามันมาเพราะถูกแนะนำนี่คนนี่มันอาการโอ้โหเยอะแยะมากเลยทีเดียวมาดูดิครับมัสยิดเวลานี้มักเรบิชาน่ะโอ้โหยังจะมัสยิดมะดีนะห์นะจริงๆนะผมพูดแล้วพูดอีกเหมือนกับมัสยิดฮอมตอนรอละหมาดมาดูเต็มไปหมดเลยทีเดียวพอหอพักปิดแม่เข้าหอมันก็จะอยู่บนเรากันเต็มเลยแล้วมีความสุขมากๆแล้วเวลานี้โต๊ะอิหมัมนะไม่ใช่ผมแล้วแค่ผมมานั่งนึกดูนี่ไม่ต้องแล้วนี่แหละสังคมเขาไม่ต้องเราก็อยู่ได้แล้วเมื่อก่อนเราต้องมาอ่านฟาติฮะห์นำละหมาดมาปัจจุบันขณะนี้ผมไม่ได้เป็นเลยครับนักเรียนรอบิตี้ทั้งนั้นเลยบางคนนี่ภรรยาผมบอกว่าย่องไม่ไปคนอื่นเขาอ่านดีกว่าเรื่องเลยไม่มาเลยพวกแฟนบอกว่าอ่านเหมือนมะดีนะห์เลยทุกคนบางวันนี่นักเรียนอ่านเหมือนมะดีนะห์เลยเขาก็บอกว่าผมอ่านเหมือนมะดีนะห์เลยไม่ต้องไปเราให้คนอื่นเขาเป็นบ้างผมก็เลยไม่มาให้คนอื่นก็เป็นบ้างให้ดูไปก่อนดูไปว่ามันมีอาการอะไรเกิดขึ้นไหมก็พยายามดูโรคด้วยดูสุขภาพด้วยก็ไม่เป็นไรบางคนบอกว่าโต๊ะอิหมัมไม่เป็นเองนี่ละหมาดไม่กุศลเลยบอกพูดอะไรอย่างนั้นใครเป็นโต๊ะอิหมัมก็ต้องกุศลไม่กุศลมันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นมันอยู่ที่ตัวเรานะครับแล้วไอ้ตอนที่เด็กๆเป็นไม่ได้แปลว่าผมไม่เป็นมะมุมนะครับผมเป็นมะมุมที่ดีเลยทีเดียวผ
ผมน่ะเป็นมะมุมที่ดีเลยทีเดียวแล้วก็มีการสอนด้วยว่าเป็นต้นหม่ำต้องอย่างนั้นนะต้องอย่างนี้นะเด็กๆเป็นผมก็ยืนอยู่หลังเด็กๆจะเป็นมะมุมถ้าไม่ให้เวทีกับเขาบ้างรอให้เราตายก่อนเพราะมันขึ้นจริงวันที่เราตายไม่เคยซ้อมมาก่อนก็สั่นรัวไปหมดเลยดิครับที่ตอนนี้สบายเลยแล้วดูอาการจะแย่งกันหน่อยๆด้วยก็ดีก็สอนให้รู้ให้ต้นหม่ำนี่เขาไม่แย่งกันเขาแย่งกันอารามเนี่ยต้นหม่ำนี่เขาให้หนีกันนั่นคือบรรยากาศที่ผมมีความภูมิใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าวันใจขาดมีความรู้สึกเหมือนกับขาดอะไรไปที่หาตัวแทนไม่ได้สนุกสนานมากอยากให้สังคมและประชาคมแห่งเราได้ให้คำมั่นกับอัลลอฮ์ไว้ว่าเดือนหนึ่งจะมาละหมาดจะมาที่วักตูหนึ่งครั้งหรือสัปดาห์นึงจะมาหนึ่งครั้งหรือ3 เดือนจะมาหนึ่งครั้งวนเวียนมาบ้างอย่ามาแต่เพียงเฉพาะวันศุกร์อย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่ใช่ผมหรอกคือถ้าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ที่เป็นผู้อาวุโสหน้ามามากลูกหลานจะได้ตามลูกหลานจะได้ตามเวลาป่วยก็ไม่ต้องมาสิแต่ว่าเวลาแข็งแรงเนี่ยน่าจะมาก็บอกกับลูกหลานก็ได้ทำแจ้งเดินไม่ค่อยไหวบอกว่ากูอยากจะไปยุ่งเอากูเดินไม่ค่อยไหวพวกมึงก็จูงกูไปหน่อยมันจะได้มาด้วยครับมันจะได้มาด้วยก็จะได้เลยทีเดียวมันทำใครก็ได้ไม่ได้แปลว่าคนไม่ทำก็ได้ด้วยที่พูดที่นำเสนอนี้ก็เพื่อที่จะได้เห็นว่าเราประชาคมนางย่อเนี่ยเป็นประชาคมที่แต่ละสัดส่วนต่างต้องยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกันเป็นอวนที่ถูกถักทอเต็มระบบไม่มีตาใดขาดไปเลยแม้แต่น้อยเพราะถ้าขาดมันก็เหมือนกูโบของสังคมอย่างที่เคยบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยถ้าในหะดีษนบีเกิดพวกเราเหมือนอยู่ในเรือบางคนอยู่ข้างบนบางคนอยู่ข้างล่างแล้วก็เกิดทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องของน้ำกระทบรถก็เลยคนที่อยู่ข้างล่างบอกกูไม่ขึ้นก็ได้ว่าเจาะข้างล่างเจาะรูเดียวผู้โดยสารทั้งประชาคมเป็นกูโบหมดเลยดังนั้นเราอย่าเป็นรูนั้นไอ้รูที่จะทำให้คนทั้งลำเรือเป็นกูโบรูที่จะทำให้คนทั้งประชาคมเป็นกูโบเราก็คือไม่เจาะถ้ามันก็หมดเรื่องแล้วจะไปเจาะทำไมอย่าเจาะถ้าก็จบก็ไม่ทำให้เป็นกูโบไม่ใช่คนบริเวณเป็นกูโบอย่างเดียวเราก็เป็นด้วยเหมือนกันกับเรือมันจะลุกนั่นหะดีษนบีนะครับพูดไว้หะดีษซอฮีฮ์วาดภาพของประชาคมประชากรอิสลามไว้เหมือนกับผู้โดยสารเรือนั่นก็น่าจะตระหนักถึงมุมมองในแง่มุมต่างๆว่าเรือลำนี้จะรั่วเพราะเราไม่ได้และจะรั่วตรงคนอื่นเราก็จะจับมือไว้ว่ามืออย่าเจาะเรือลำนี้นะของกูมึงรู้ไหมนะครับอย่าโดดหนีไม่ได้โดดหนีก็ไม่ใช่ชาวเรือไม่ใช่ชาวคณะไม่รักกันจริงนะครับต้องปฏิบัติอย่างนั้นครับนั่นคือสิ่งที่ตรงไปตรงมาจากหลักการของศาสนาอยากจะให้แต่ละครอบครัวได้นำเอาสารของอัลลอฮ์หลักการของศาสนาตัวนี้ไปบอกไปกล่าวเพื่อสร้างชีวิตของการเป็นมุสลิมที่ถูกต้องให้แก่สมาชิกของทุกคนภายในครอบครัวและแน่นอนที่สุดมันก็คือทุกสมาชิกหรือสมาชิกทุกคนภายในสังคมก็จะมีความแข็งแรงมีความแข็งกล้าแล้วก็มีอำนาจต่อรองสูงด้วยพวกเราหันหน้ากันเข้ามาคุยกันประสานความร่วมมือกันหาทางคิดเพื่อสร้างศักดิ์ศรีให้เกิดขึ้นแก่ประชาคมของเราเพื่อตอบสนองพระบัญชาของอัลลอฮ์นะครับที่บอกว่าลิตะกูนูชูฮาดะอาลัมนัสเพื่อพวกท่านทั้งหลายจะได้เป็นต้นแบบของสังคมอื่นๆเขาขอเราได้โปรดให้สังคมแห่งเราพัฒนาความเข้มแข็งให้มากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้เป็นต้นแบบแห่งประชาชาติและประชาคมอื่นๆครับขอได้รับความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى โดยทั่วกันครับอัลฟาติฮะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอะร์เราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกยอมิดดีนอิยยากะนะอ์บุดุวะอิยยากะนัสตะอีนอิหดินัสศิรอตัลมุสตะกีมศิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนอามีนอัลฮัมดุลิลลาฮิวะศศอลาตุวะสสลามุอะลาأشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم تقبل الله